สวัสดีค่ะหยกนะคะเป็นนักกำหนดอาหารจากคลินิกแอดไลฟ์ค่ะวันนี้นะคะได้เรียนเชิญคุณหมอป้อมนะคะมาให้ความรู้ในเรื่องของการทานแป้งอย่างไรให้น้ำหนักไม่ขึ้นนะคะคุณหมอป้อมคะหากเราจะต้องการดูแลสุขภาพระยะยาวให้มีสุขภาพดีสามารถเริ่มจากอะไรได้บ้างคะค่ะผมคิดว่าต้องเริ่มต้นจากอาหารนะคะสำหรับสุขภาพและอาหารที่สำคัญก็คืออาหารมื้อแรกของวันอาหารเช้าค่ะนี่เราจะเริ่มทานอาหารเช้ายังไงให้เรามีแรงสดชื่นน้ำตาลไม่เหวี่ยงน้ำหนักไม่ขึ้นนะคะเห็นด้วยค่ะเพราะว่ามื้อเช้าก็คือจะเป็นมื้อที่สำคัญนะคะควรที่จะทานแบบบาลานซ์ไดเอทค่ะคือมี4องค์ประกอบนะคะคือมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันและไฟเบอร์ค่ะอาหารเช้าที่ทานกันประจำเนาะแล้วก็หาได้ง่ายก็คือขนมปังนะคะซึ่งขนมปังถ้าเราทานผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันเนาะนะคะทีนี้อาหารเช้าจะทำยังไงขนมปังเนี่ยจะทำยังไงให้ทานแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นไม่เหวี่ยงสามารถคุมน้ำหนักได้หลักการก็คือว่าเมื่อเราทานอาหารประเภทแป้งนะคะเราต้องเลือกชนิดของแป้งก่อนก็คือต้องทานแป้งเชิงซ้อนเช่นถ้าเราเลือกขนมปังก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีเป็นแบบโฮลวีทโฮเกรนนะคะอย่างแรกอันที่2คือมันจะมีเทคนิคว่าที่เราทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเราจะทำยังไงให้ร่างกายเราดูดซึมคาร์โบไฮเดรตช้าลงนะคะอันนี้เราต้องเพิ่มองค์ประกอบเข้าไปคือนอกจากแป้งเราจะต้องเพิ่มไขมันโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์ช่วยทำให้ร่างกายเราดูดซึมตัวน้ำตาลเนี่ยช้าลงทำให้น้ำตาลในเลือดไม่เหวี่ยงคุมน้ำหนักง่ายทีนี้ตัวไขมันเราก็ต้องเลือกไขมันคุณภาพดีนะคะเช่นไขมันไม่อิ่มตัวที่เรารู้จักกันทั่วไปเช่นโอลิฟออยล์อะโวคาโดนะคะซึ่งรสชาติก็อร่อยเนาะหาได้ง่ายนะคะถัดไปโปรตีนก็ต้องเลือกโปรตีนคุณภาพดีเนาะนะคะเช่นแซลมอนทูน่านะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบอาจจะเป็นไก่หรืออะไรก็ได้นะคะองค์ประกอบสุดท้ายก็คือเป็นไฟเบอร์อาจจะเป็นกลุ่มประเภทผักซึ่งเราก็จะเลือกผักที่เราชอบเมื่อมารวมกันก็จะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้อาหารเช้าของเรามีคุณค่าครบถ้วนแล้วก็คุมน้ำหนักได้ง่ายเพราะว่าแป้งถูกดูดซึมช้าลงอร่อยด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็เลยเลือกขนมปังยอดฮิตนะคะก็คือขนมปังซาวโดค่ะซึ่งขนมปังตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะคุณหมอค่ะเนื่องจากขนมปังซาวโดเนี่ยเมื่อเทียบกับขนมปังขาวเราถือว่าเป็นขนมปังที่มีการดูดซึมช้านะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็พยายามเลือกที่เป็นแบบโฮเกรนร่วมด้วยจะยิ่งดีนะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูซาวโดที่เป็นบาลานซ์ไดเอทคุมน้ำตาลกันนะคะเป็น Healthy Tuna Milk Sourdough ค่ะโดยที่จะมีส่วนของโปรตีนค่ะก็คือเป็นทูน่านะคะกรีกโยเกิร์ตค่ะแล้วก็ส่วนของไขมันก็คือจะเป็นอะโวคาโดน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็มีในส่วนของไฟเบอร์ก็คือจะเป็นผักนะคะลอกเก็ตหอมแดงอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือขนมปังซาวโดของเราค่ะก็ถือว่าครบองค์ประกอบนะคะเนาะขนมปังทานขนมปังให้ไม่อ้วนต้องมีไขมันคุณภาพดีนะคะเริ่มด้วยอะโวคาโดโอลิฟออยล์พวกนี้ช่วยชะลอในการดูดซึมโมเลกุลของน้ำตาลนะคะลดไกลซีมิกโหลดแล้วก็ยังมีโปรตีนมีทูน่าการมีโปรตีนที่เพียงพอในตอนเช้าก็จะช่วยทำให้มีเขาเรียกว่าเมตาบอลิกบาลานซ์นะคะทำให้การเผาผลาญระหว่างวันที่เหลือของเราเนี่ยเผาผลาญได้ดีก็จะเป็นเทคนิคที่ทำให้ระหว่างวันเราสดชื่นด้วยนะคะฉะนั้นสัดส่วนอาหารมื้อเช้าสำคัญนะคะแล้วที่สำคัญที่ต้องลืมไม่ได้ก็คือไฟเบอร์ก็จะทำหน้าที่นอกจากช่วยในเรื่องขับถ่ายก็ยังช่วยในการคอนโทรลการดูดซึมปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะคะให้ไม่มากเกินไปในผลที่ว่าเมนูมื้อเช้าถ้าเราสามารถทำให้สมดุลได้พลังงานก็จะดีแล้วก็น้ำตาลไม่เบี่ยงในเลือดนะคะลดความเสี่ยงเบาหวานได้ด้วยค่ะยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะนำซาวโดนะคะไปย่างกับกระทะค่ะที่เปิดไฟอ่อนนะคะโดยที่ราดน้ำมันมะกอกนะคะบนขนมปังบางๆค่ะข้างละประมาณ 1-2 นาทีนะคะอันนี้ย่างซาวโดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นำมาไว้บนจานค่ะแล้วก็จะใส่ทูน่าค่ะทูน่าในวันนี้ที่เราเลือกคือจะเป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะค่ะถ้าบางคนไม่ชอบทูน่าชอบเป็นแซลมอนหรืออย่างอื่นก็ได้นะคะเป็นโปรตีนที่แบบไขมันไม่สูงเนาะคุณภาพดีแล้วก็ตามด้วยกรีกโยเกิร์ตค่ะกรีกโยเกิร์ตก็เป็นโยเกิร์ตที่มีโปรตีนค่อนข้างเข้มข้นนะคะอาจจะช่วยทำให้รสชาติเรากลมกล่อมเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะใส่หอมแดงค่ะอันนี้นี่ดีมากสำหรับโปรไบโอติกนะคะบางคนอาจจะเคยได้ยินแบคทีเรียที่ดีในลำไส้หรือที่เรียกว่าโปรไบโอติกหอมแดงเราถือว่าเป็นพรีไบโอติกหรือเป็นอาหารสำหรับแบคทีเรียที่ดีนะคะสำคัญมากถ้าทานได้บ่อยเป็นประจำนี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เราจะเพิ่มรสชาตินะคะโดยการใส่เลมอนเล็กน้อยค่ะคลุกให้เข้ากันนะคะเริ่มเข้ากันแล้วถัดไปเราก็จะต้องใส่พริกไทยดำค่ะพริกไทยดำนะคะอันนี้ตามชอบเนาะคุณหมอน่าจะชอบพริกไทยดำใช่ไหมคะใช่โอเคเพื่อ
คลุกให้เข้ากันค่ะก็ ชื่น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไส้ของทูน่าเมลแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะเลือกใช้กรีกโยเกิร์ตแทนชีสด้วยนะคะ เราจะนำอะโวคาโดนะคะที่บดเตรียมไว้แล้วค่ะมาทาบนขนมปังนะคะอะโวคาโดก็จะจัดว่าเป็นแหล่งของอาหารที่เป็นไขมันดีนะคะ คุณสมบัติของไขมันก็คือช่วยทำให้เราอยู่ท้องนะคะ แต่ว่าอะโวคาโดก็มีปริมาณไขมันร่วมด้วยนะคะเรียกว่ามีแคลอรี่สูงเพราะฉะนั้นก็ทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ในวันนี้เราก็จะเลือกใช้แค่ประมาณแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองค่ะคุณหมอถัดมาก็จะลงในส่วนของตัวทูน่าที่เราเตรียมผสมไว้แล้วนะคะ เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ถ้าใครชอบอาจจะใส่พริกเข้าไปนิดนึงได้เนาะ สดชื่นยามเช้าก็จะเป็นมื้อเช้าที่มีครบนะคะ มีแป้ง โปรตีนนะคะ แล้วก็ผักซึ่งเดี๋ยวเรากำลังเติมผักลงไปนะคะ ตามที่บอกไปแล้วก็จะคือเลือกใช้เป็นล็อกเก็ตค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนก็เลือกเป็นผักสลัดก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะใส่แตงกวาแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะเพียงแค่นี้นะคะ เมนู Healthy Tuna Meal ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ สามารถอร่อยได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำตามได้นะคะ หากครั้งหน้าอยากให้พวกเรานะคะทำเมนูไหนกันอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ